น้องฮะก็มาดู XMAP สรุปในเรื่องของแสงเชิงฟิสิกส์แล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันนะครับซึ่งพี่ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือจะเป็นอุปกรณ์พระเอกของเรา3ตัวจำได้ใช่ไหมครับก็คือสลิดคู่สลิดเดี่ยวแล้วก็เกรดติ้งนะครับแล้วก็พาร์ทที่2พี่จะพูดถึงสมบัติของตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็คือ polarization ของมันนั่นเองนะก็มาดูทีละส่วนกันสั้นๆนะครับคลิปนี้น่าจะไม่ยาวนะมาดูกันนะฮะอันแรกครับคือสลิดคู่สลิดเดี่ยวเกรดติ้งสิ่งที่น้องต้องทำให้เป็นก็คือเลยครับน้องต้องสามารถหาให้ได้ว่าจุดที่เป็นอะไรฮะแถบสว่างหรือแถบมืดของแต่ละอุปกรณ์มันอยู่ที่ตรงไหนนะครับซึ่งถ้าเป็นของสลิดคู่นะครับมันก็จะเป็นสูตรที่น้องคุ้นเคยกันดีตั้งแต่ตอนที่น้องเรียนเรื่องคลื่นมาแล้วนะครับเรื่องของแหล่งกำเนิดคู่ใช่ไหมครับนะผ่าน difference s 1 p ลบ s 2 p ถ้าเป็นเต็มเท่าแลมดาก็คือเป็นเสริมถ้าเกิดเป็นครึ่งเท่าแลมดาก็คือหักล้างนะครับนะก็อันนั้นตรงนี้เราก็ได้แล้วนะฮะว่าสูตรของตัวเสริมกับสูตรของตัวหักล้างของตัวสลิดคู่นะครับหรือแหล่งกำเนิดช่องคู่ตรงนี้นะก็คือจะมี d ไซน์เซต้าเท่ากับ n แลมดาอันนี้คือแอนติโนดหรือเสริมใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นแสงของเราเนาะก็เป็นสว่างนะครับขณะที่เลยครับตรงที่เป็นแถบมืดนะครับหรือโนดหรือบับก็คือจะเป็นตรงหักล้างนั่นคือ d ไซน์เซต้ามีค่าเท่ากับจำนวนครึ่งเท่าของแลมดาโอเคนะอันนี้ก็คือของสลิดคู่แค่นี้เองครับจบนะต่อมานะครับถ้าเกิดเป็นสลิดเดี่ยวนะครับสลิดเดี่ยวอันนี้ถ้าเป็นกรณีที่มันเป็นการเลี้ยวเบนไม่ดีใช่ไหมเลี้ยวเบนไม่ดีก็คือเลยครับก็คือช่องใหญ่เกินไปนะก็คือถ้าเกิดช่องของเรามีขนาดของช่องที่ใหญ่กว่าความยาวคลื่นจำได้เนาะถ้าช่องขนาดใหญ่กว่าความยาวคลื่นมันสามารถเกิดริ้วรอยการแทรกสอดบนฉากได้นะครับซึ่งริ้วรอยการแทรกสอดบนฉากตรงนี้ข้อสังเกตคืออะไรครับถ้าเป็นสลิดเดี่ยวเนี่ยนะไอแถบสว่างกลางของเรามันจะกว้างกว่าแถบอื่นๆนะแล้วก็สว่างกว่าแถบอื่นๆด้วยนะครับและคราวนี้นะฮะถ้าเป็นสลิดเดี่ยวน้องจำที่พี่สอนในห้องได้นะครับว่าสูตรของแถบสว่างนั้นไม่มีสูตรที่เรียบง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแถบมืดสูตรของมันก็คืออะไรครับขนาดช่อง A คูณกับไซน์เซตาอย่าลืมนะครับเซตาเป็นเซตาที่วัดจากแนวกลางไปยังจุดที่สนใจนะครับก็จะต้องมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มเท่าแลมดาอันนี้คือสูตรแถบมืดของตัวสลิดเดี่ยวได้เนาะได้นะครับนะฉะนั้นตรงนี้ได้แล้วของสลิดเดี่ยวมีแค่นี้ครับก็คือสูตรแถบมืดนะดังนั้นถ้าเกิดสมมุติโจทย์ก็ต้องการหาว่าเฮ้ยถ้าเกิดแถบสว่างกลางอยากหาว่ามันกว้างเท่าไหร่วิธีการคืออะไรครับน้องไปหา x ของแถบมืดที่1ให้ได้ก่อนจากสูตรนี้ใช่ไหมแทน n เป็น1โอเคเนาะจากนั้นเราก็รู้ว่าอะไรครับแถบสว่างกลางตรงนี้ก็คืออันนี้กับอีกฝั่งหนึ่งรวมกันเป็น2เท่าของเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นโจทย์คล้ายกับที่เราทำที่ในคอร์สไปเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นตรงนี้ก็พูดคร่าวๆให้ฟังนะครับเป็นการทบทวนนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือสูตรต้องได้โอเคนะแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับตัวเกรดติ้งนะตัวเกรดติ้งนะครับน้องก็คือเป็นสลิดที่มีหลายช่องนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราซอยย่อยยิบยับเลยนะฮะจนกระทั่งช่องหนึ่งเนี่ยมีความกว้างของ1ช่องสมมติเรียกว่า d dogโอเคนะเราจะสามารถหาได้นะครับว่าตัวแถบสว่างนะฮะของตัวเกรดติ้งนะครับซึ่งมันจะมีความคมชัดกว่าชาวบ้านเขานะครับมันจะอยู่ที่ตรงไหนได้บ้างจากสูตรเลยครับจำได้ไหมจากสูตร d ไซน์เซตาแล้วก็ n แลมดาธรรมดาเลยโอเคนะอันนี้ก็คือเรื่องของสลิดคู่สลิดเดี่ยวแล้วก็เกรดติ้งนะครับซึ่งสิ่งที่น้องต้องรู้เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยก็คืออะไรครับก็คือว่าถ้าหากว่าเป็นกรณีที่เซตาเป็นมุมเล็กๆนะครับนั่นคือกรณีที่เราไม่ได้สนใจแถบที่อยู่ไกลๆนะสนใจแถบไกลๆนะเซตาเป็นมุมเล็กๆนะครับเราจะประมาณไซน์เป็นแทนได้โอเคนะในรูปนี้แทนเซตาก็คือข้ามชิดนะครับ x ส่วน l โอเคนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นโจทย์แนวต้องการที่จะหาจำนวนแถบสว่างหรือมืดทั้งหมดที่มีใช่ไหมครับวิธีการเช็คก็คือเช็คกรณีเซตาเป็น90องศาแล้วดูว่ามันกวาดไปทั้งหมดกี่แถบนึกออกใช่ไหมแต่ต้องระวังว่าอะไรครับแต่ต้องระวังว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่ด้านขวาด้านเดียวมันมีด้านซ้ายด้วยนั่นคืออย่าลืมคูณ2นะครับแล้วถ้าเป็นสว่างก็อย่าลืมว่ามันมีแถบสว่าง
กลางด้วยนะครับแอนติโนดที่0โอเคนะดังนั้นตรงนี้ก็จบไปครับสำหรับสลิดคู่สลิดเดี่ยวเกรดติ้งหลักๆมีแค่นี้นะเอาหลักๆนะครับมีเท่านี้นะถัดมานะครับพาร์ทสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของ polarization ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับซึ่ง polarization คืออะไรนะครับ polarization มันคือแนวการสั่นของคลื่นตามขวางนะครับแปลว่าความจริงไม่ต้องเป็นคลื่นแสงก็ได้นะอาจจะเป็นคลื่นในเส้นเชือกก็ได้อะไรก็ตามที่เป็นคลื่นตามขวางนับว่ามี polarization หมดเพราะมันคือแนวการสั่นนะครับแต่ถ้าเป็นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแนวการสั่นที่นับเป็น polarization มันคือแนวการสั่นของสนามไฟฟ้านะครับนั่นคือเวกเตอร์สนามไฟฟ้าตรงเนี้ยมันจะมีการสั่นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนึกออกใช่ไหมครับนะไอแนวการสั่นนั่นแหละที่เรียกว่าแนว polarization นะครับและอันนี้นะเป็นการทบทวนนะครับว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชื่อก็บอกอยู่นะครับ electromagnetic wave แปลว่ามีทั้งอิเล็กโทรใช่ไหม electric field สนามไฟฟ้านะครับกับ magnetic field ก็คือสนามแม่เหล็กที่สั่นเหนี่ยวนำกันนะครับและข้อสอบแพท2ที่ชอบออกก็คือเลยนะครับถ้ามีทิศของ E กับทิศของ B มาแล้วน้องจะหาทิศของตัวการเคลื่อนที่ของคลื่นก็คือใช้ E cross vector กับ B ตามกฎมือขวานะ E ตบหา B E ตบหา B ทำเป็นนะครับหน้ากฎมือขวานะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นขนาดก็ต้องระวังนะฮะถ้าเป็นสูตรของขนาดก็คือขนาดของสนามไฟฟ้าจะเท่ากับอัตราเร็วแสงคูณกับขนาดของสนามแม่เหล็กนะอย่าจำ2อันนี้สลับกันนะครับเตือนแล้วนะครับนะและสูตรนี้แปลว่าอะไรครับถ้าจังหวะนั้นสนามไฟฟ้ากำลังขนาดเพิ่มขึ้นนะครับสนามแม่เหล็กขนาดก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยจำได้เนาะอันนี้ข้อสอบแพท2ที่เคยออกนะฮะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับแต่คราวนี้นะฮะเรื่องของ polarization ที่เขาชอบเอาไปประยุกต์ออกข้อสอบก็คือเรื่องของการสร้างแสง polarize ซึ่งแสง polarize ก็คือแสงที่เลยนะครับมีแนวการสั่นของสนามไฟฟ้าแค่แนวเดียวต่างจากแสงไม่ polarize หรือแสงธรรมชาติที่มีแนวการสั่นของสนามไฟฟ้าเป็นไงทุกแนวเท่าๆกันโอเคนะดังนั้นถ้าน้องมีแสงธรรมชาติความเข้มเท่ากับธรรมชาตินะครับผ่านไอตัวแผ่นโพลารอยด์ใช่ไหมครับหรือแผ่นโพลาไรเซอร์นะที่มีตัวช่องรูแบบนี้นะครับหรือแกนโพลาไรเซชันนะครับน้องก็จะพบว่ามันสามารถกรองให้เหลือแค่แนวการสั่นแค่แนวเดียวนะครับซึ่งการเหลือกรองการสั่นแค่แนวเดียวอันนี้แปลว่าเราเอาเฉพาะแนวที่เป็นไงครับขนานการูออกมาส่วนอะไรก็ตามที่ตั้งฉากการูเราไม่เอานะครับน้องจะพบว่าถ้าน้องแตกตัวสนามไฟฟ้าทั้งหมดที่มีเข้าแกนอะไรฮะเข้าแกนที่ขนานการูกับแกนตั้งฉากการูน้องจะพบว่ามีแสงที่หลุดเล็ดลอดออกมาได้แค่ครึ่งเดียวของที่เข้ามาทันพี่ใช่ป่ะนะที่เรียนในห้องนะฮะครึ่งเดียวที่เข้ามาเท่านั้นที่ออกไปได้ดังนั้นถ้าเกิดเข้ามามีความเข้มเป็นไอธรรมชาติความเข้มที่ออกไปตรงนี้ก็ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่คะครึ่งหนึ่งใช่ไหมของตัวความเข้มของธรรมชาติทันเนาะทันนะครับนะและคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาความเข้มตรงนี้สมมติเรียกใหม่เป็น I0 นะครับไปเจอกับแผ่นที่2นะไปเจอกับแผ่นที่2นะครับนะแต่ถ้าเกิดแผ่นที่2รูมันตรงกับรูเดิมที่ออกไปก็ต้องเป็นไงมีความเข้มเท่าเดิมที่เข้ามานะแต่ถ้าเกิดแผ่นที่2รูของมันตั้งฉากกับแนวเดิมแปลว่ามันถูกอะไรครับกันเกลี้ยงเลยใช่ไหมก็คือไม่เหลืออะไรออกไปเลยความเข้มเป็น0แต่ถ้าหากว่ารูของเราทำมุมกับรูเดิมเป็นมุมเซต้าใดๆที่ออกไปตรงนี้ไม่พิสูจน์แล้วนะในห้องพิสูจน์ไปแล้วนะครับจะออกมาเป็นเลยครับ I0 cos กำลัง2เซตามาลุสลอนเองจำได้นะครับนะกฎของมาลุสจำได้นะครับนะตรงนี้ก็แค่นี้นะครับของไอตัวแผ่นโพลาไรซ์แผ่นโพลารอยด์2อันนะครับแผ่นโพลารอยด์2อันนะแต่คราวนี้การสร้างแสงโพลาไรซ์ที่มีการสั่นของ E แนวเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะครับวิธีอื่นที่เป็นไปได้ยกตัวอย่างเช่นเลยครับสมมุติน้องอาจจะสร้างแสงโพลาไรซ์จากการสะท้อนก็ได้อันนี้แพท2ล่าสุดออกนะล่าสุดสุดๆเลยอะที่เพิ่งแบบสอบไปสดๆร้อนๆนะฮะก็คือสอบหลังการถ่ายทำคอร์ส V Series ไปสักพักหนึ่งนะครับนะแต่อันนี้นะฮะล่าสุดที่ออกก็คือออกรูปนี้เลยนะอันนี้คือที่พี่ไปเก่งใน IG พี่เลยอะเผื่อใครไม่รู้ IG พี่นะความจริงก็รู้แหละพี่เคยเปิดให้ดูในห้องแล้วนะฮะ IG ไอพี่เกรด on demand เนี่ยพี่เกรดเนี่ยเห็นป่ะยังขึ้นอยู่เลยนะพี่เกรด on demand
นะล่าสุดยอดฟอลถึงหมื่นแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดน้องก็เปิดคลิปนี้บางทีอาจจะขึ้นไป100,000แล้วก็ได้นะครับในการขิงตัวเองนะครับนี่แต่มีที่พี่อันนี้เก่งวิชาสามัญนะฮะรูปมันก็จะ ค่อนข้างแอดวานซ์หน่อยนะฮะแต่ว่าที่เคยเก่งไอตัวนี่แพท2นะฮะนี่เก่งไปให้ในรูปนี้เลยนะครับน้องเห็นว่ารูปเดียวกันที่พี่เอามาเป๊ะเลยนะฮะอันนี้ก็ออกไปเป๊ะเลยนะก็ดีใจมากนะฮะที่น้องเขามาบอกว่าโอ้โหพี่ช่วยเก่งให้มันช่วยได้มากนะฮะก็ยินดีนะครับนะแต่อันนี้นะฮะเรื่องของอะไรครับ การสร้างแสง polarize นะครับจากการสะท้อนก็คือว่าถ้าน้องมีแสงไม่ polarize นะครับยิงเข้ามาทำมุมตกกระทบเท่ากับมุมอะไรฮะมุม polarization หรือมุม Brewster จำได้นอที่เราเรียนในห้องไปนะครับนะเราจะพบว่าอะไรครับแสงที่สะท้อนออกไปจะเป็นแสง polarize พอดีโอเคนะแต่มุม Brewster นะครับน้องต้องดูด้วยว่ามันคือมุมที่ทำให้อะไรครับมันคือมุมที่ทำให้รังสีสะท้อนกับรังสีอักเขทำมุมฉากกันนะอันนี้คือสิ่งที่น้องรู้นะครับอันนี้คือสิ่งที่น้องต้องรู้นะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าน้องต้องการจะหาว่ามุมบรูสเตอร์มีค่าเป็นเท่าไหร่น้องก็แค่ใช้กฎของสเนลในการคำนวณนะครับนะอย่างเช่นอันนี้อยู่บนตัวกลางแรก n1 อันนี้ตัวกลางที่2 n2 นะครับเราก็ตั้งว่าอะไรนะกฎของสเนล n2 ส่วน n1 เท่ากับไซน์เซตา1ก็คือไซน์เซตา p ส่วนไซน์เซตา2นะครับแต่เซตา2ตรงนี้น้องก็จะเห็นว่าอะไรครับน้องจะเห็นว่าถ้านี้เซตา p อันนี้เซตา p ด้วยนะครับอันนี้มุมบรูสเตอร์ตามนิยามคือต้องทำให้2เส้นนี้ตั้งฉากกันแปลว่าเซตา2ก็คือต้องเท่ากับ90องศาลบเซตา p ใช่ไหมนะเพราะ3มุมนี้รวมกันต้องเป็นมุมตรงโอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เซตา2แทนค่าเป็น90องศาลบเซตา p นะครับนะฉะนั้นตรงนี้ออกมาก็จะกลายเป็นไซน์เซตา p ส่วนคอเซตา p นะครับไซน์หารคอได้แทนเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะครับว่าแทนเซตา pเท่ากับ n2 ส่วน n1 นะถ้าเกิดน้องรู้อัตราส่วนดัชนีอักเขน้องก็สามารถจะหาได้ว่ามุมบรูสเตอร์ของน้องต้องเป็นเท่าไหร่ถึงจะทำให้แสงสะท้อนออกไปเป็นมุม polarization โทษทีเป็นแสง polarize นะฮะโอเคนะก็ตรงนี้จบไปละนะสูตรนี้ไม่ต้องท่องนะครับตรงนี้ใช้หลักความเข้าใจพิสูจน์จากสเนลออกก็ได้ไม่ยากพิสูจน์บรรทัดเดียวจบละนะฉะนั้นเรื่องของแสงเชิงฟิสิกส์แล้วก็เรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหลักๆนะเอาหลักๆนะครับไม่ได้เอามาครบนะฮะเอาหลักๆที่ข้อสอบออกเนี่ยก็จะมีแค่นี้นะครับก็อย่าลืมว่าไปฝึกทำโจทย์ข้อที่มีสอนด้วยนะครับรวมถึงข้อการบ้านต่างๆรวมถึงข้อที่เป็นข้อ ref แล้วก็ข้อที่เป็น QR code ข้างหน้านะครับอย่าลืมดูให้ครบด้วยนะครับแล้วก็ขอให้น้องมีกำลังใจที่ดีในการฝึกนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันต่อในบทถัดไปได้เลยนะครับ